การเล่นเกมอ่ะมันขี้โกงอย่างหนึ่งตรงที่ตัวละครถูกเซตสเตตัสในการแบบขึ้นเลเวลไว้แต่สำหรับตัวเราจริงๆอ่ะไม่มีตัวเรารู้สึกว่าไม่มั่นคงกับการใช้ชีวิตด้วยเลยมันสั่นคลอนไปหมดเราเลยคงหาแบบความมั่นคงบางอย่างคือเกมมันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆ The Standard Pop ยินดีต้อนรับแฟนๆ ของมิวแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับมิวด้วยนะครับเดี๋ยวเล่าอย่างรวดเร็วสิ่งที่เรากำลังจะพูดคุยกันในวันนี้เนาะเราจะเปรียบเทียบมิวเป็นนักบินอวกาศเหมือนเพลง Spaceman ล่าสุดนะซึ่งจักรวาลที่เราจะพาทุกคนไปเจอก็จะเป็นจักรวาลของมิวเริ่มตั้งแต่จักรวาลแห่งอดีตในวัยเด็กนะครับมิวเป็นยังไงจักรวาลของปัจจุบันที่เริ่มเข้าวงการบันเทิงแล้วก็จักรวาลแห่งอนาคตเป้าหมายข้างหน้าจักรวาลที่อยากไปสำรวจมากที่สุดเป็นยังไงบ้างเหมือนเราแบบไปมิติที่5อะไรพวกนี้ใช่ครับเราลองวาร์ปผ่านรูหนอนกลับไปในอดีตลองทบทวนตัวเองดูว่าคนพบอะไรบ้างในตัวของเราในแต่ละช่วงเวลานะครับเริ่มต้นตั้งแต่จักรวาลของวัยเด็กครับเอาเท่าที่จำความได้เราเป็นเด็กแบบไหนฮะลักษณะนิสัยเป็นเด็กยังไงเหรอครับเป็นเด็กที่มีความคิดของตัวเองแบบเหมือนค่อนข้างสูงมากๆก็ต้องบอกว่าเอาแต่ใจได้แหละม่าจะชอบพาไปบ้านตายายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าตาชอบแกล้งเลยไม่อยากไหว้เขาเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะสำหรับเด็กๆนะเป็นเรื่องใหญ่มากๆจริงโดนม่าดุประจำเลยว่าทำไมไม่ยอมไหว้ตาแบบตอนนั้นคือประมาณอนุบาลเลยครับม่าก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องไหว้เขาสิอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้าก็เขาทำไม่ดีกับเราไปไหว้เขาทำไมล่ะอะไรเงี้ยอันนี้เรานึกภาพออกกันอยู่แล้วเด็กๆจะถูกสอนมาว่าต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะแต่การตั้งคำถามของมิวในวันนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรพอจะนึกออกป่ะตอนนั้นคือเรื่องอารมณ์เลยครับคือเราค่อนข้างจะจริงใจกับตัวเองว่ารู้สึกยังไงบ้างแบบถ้ารู้สึกไม่ดีก็บอกว่ารู้สึกไม่ดีรู้สึกโกรธก็บอกโกรธนะจนสักพักหนึ่งเหมือนเราเริ่มเข้าใจความทริกกี้ความแบบความอยู่เป็นโอเคแป๊บนึงเราเริ่มเข้าใจความที่เรียนรู้เรื่องอะไรพวกนี้เร็วดีเหมือนกันนะอนุบาลแล้วแล้วเราเข้าใจความอยู่เป็นว่ามันต้องอยู่ยังไงอะไรเงี้ยในเมื่อเราไม่ไหว้เขาอะแล้วเขาก็แกล้งเราเหมือนเดิมเราลองไหว้เขาสักวันหนึ่งแล้วกันแล้วลองยิ้มให้เขาดูว่าเขาจะทำเป็นยังไงบ้างวันนั้นเข้าไปบ้านยายเจอตาสวัสดีครับแล้วก็ยิ้มให้เขาตาทำหน้าช็อกแล้วก็ไม่แกล้งอีกเลยผมคิดว่าขี้ผีเข้าหรือว่าอะไรเรื่องมันเท่านั้นเองจริงแค่นั้นเลยคลายสิ่งนั้นขึ้นมานะโอเคนอกจากเรื่องคุณตาเรื่องความจริงใจกับตัวเองเรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กดื้อเด็กซนเด็กประมาณไหนฮะก็ประมาณนั้นเลยครับดื้อซนแล้วก็แบบชอบแบบติดเล่นนู่นเล่นนี่จะเป็นคนที่โฟกัสอะไรแล้วแบบโฟกัสแบบหนังเหมือนเป็นนี้ตั้งแต่เด็กประมาณว่าแบบจะอินมากๆเช่นถ้าสมมติว่าเราอินกับการระบายสีมากๆระบายสีทั้งวันเลยก็จะระบายอยู่นั่นระบายอยู่นั่นแหละหรือแบบถ้าชอบแบบสมมติว่าเราชอบอ่านเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ก็จะนั่งอ่านทั้งวันหรือถ้าชอบแบบอยู่ๆอินกับการวิ่งไล่จับขึ้นมาก็จะวิ่งไปข้างนอกไปเล่นกับเพื่อนทั้งวันเพื่อนไม่อยากเล่นก็ต้องชวนให้เล่นได้เลยเรียกว่าเรารู้ลักษณะของการเป็นเนิร์ดเป็นนีดมาตั้งแต่เด็กๆและเราชอบสิ่งนั้นใช่ไหมเราชอบลักษณะนิสัยนั้นของเรารู้สึกมันก็รู้สึกว่าดีนะมันคือความแบบความจริงจังกับเรื่องหนึ่งแบบเต็มที่มันทำให้เราdiscover สิ่งนั้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงขั้นแบบในช่วงนึงติดเล่นบอลลูนดานมากรู้อายุเลยโคตรสนุกจริงบอลลูนดานสนุกมากเลยนะมันเหมือนเราได้ไปสู้รบอะแล้วก็แบบคิดวิธีตลอดเลยว่าแบบเนี่ยมันจะมีแท็กติกอะไรบ้างในการเล่นกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยถึงขั้นแบบสไลด์กับพื้นอะวิ่งสไลด์กับพื้นรอบเพื่อนไปเขาก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สไลด์พื้นเลยชนะอะไรคิดจริงจังมากตอนเด็กลองถามเล่นๆลองคิดเล่นๆนะถ้าเราจริงจังกับการเล่นบอลลูนดานเรารู้สึกว่าการจริงจังกับบอลลูนดานมันให้อะไรเราบ้างได้การเรียนรู้นั่นแหละการ develop หรือว่าการแบบการเลือก choice เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเล่นเกมเปรียบเทียบก็เหมือนแบบการเล่นหมากรุกอะไรพวกนี้คือต้องการคาดเดาว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามี choice อะไรในการทำกับเราบ้างแล้วเราก็ต้องคิด choice ในการโต้ตอบเขาว่าถ้าเขาเลือกหยิบอันนี้มาเราจะโจมตีนี้กลับนะซึ่งถ้าเขาแบบมีไอเดียที่มันล้ำกว่าเราเขาคิดอันนี้เหมือนกันซึ่งทำให้เราต้องคิดไปอีกทบหนึ่งแล้วยิ่งทบไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆเวลาเรียนล่ะครับเป็นเด็กอยู่ในห้องเรียนเป็นแบบไหนโหอันนี้ยาวมากยาวจริงๆคือถ้าตอนช่วงยาวหมายถึงเรื่องยาวหรือว่าเวลามันผ่านมายาวนานแล้วเหลือเกินสองอย่างกันสองอย่างตอนอนุบาลเราจะจำไม่ค่อยได้จะมาค่อนข้างจำได้ตอนช่วงประถมแหละเหมือนเราชอบเล่นกับเพื่อนแหละทำให้ตอนประถมอ่ะก็คือทุกคนจะเห็นเหมือนเราเป็น
ฟิลแบบเป็นหัวหน้าแก๊งนิดนึงเหมือนประมาณว่าให้เป็นหัวหน้าห้องชอบให้เป็นหัวหน้าห้องตอนนั้นเราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนทำอะไรทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยอันนี้ต้องยอมรับเลยแบบอย่างเรื่องการเรียนอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็แบบก็ฟังอาจารย์ในห้องก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยพอมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนทุกคนต้องอ่านหนังสือแต่เรารู้สึกว่าเราพลาวอะไรเงี้ยเราไม่อ่านหนังสือแล้วกันโอ้โหการเรียนตกเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเสียเซลล์มากๆเพราะว่าก็ด้วยความที่เหมือนพอตอนเด็กๆแบบเหมือนต้องเรียกว่าไงเรียนได้ดีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็โดนสปอยล์ จะมีพ่อแม่จะมีความพ่อแม่คุยอวด ลูกฉัน ลูกฉันเป็นอย่างนี้ลูกฉันเป็นอย่างนั้นจนมีเรารู้สึกว่าช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าอย่าพูดเลยเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหรือว่าแบบพูดให้คนอื่นฟังอะไรว้าวตอนนั้นประมาณประถมอะไรครับตอนนั้นป .5 ป .6 ประมาณนั้นครับเป็นช่วงที่รู้สึกว่าจิตตกกับตัวเองมากแล้วเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนอยากจางหายไป รู้สึกว่าแบบฉันอยากอยู่แบบอยู่ในแค่กรอบส่วนตัวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันอันตรายไปหมดเลยเดี๋ยวถึงขั้นแบบไม่กล้าพูดหน้าห้องเลยครับคือเวลาอาจารย์ให้ถือไมค์พูดนำเสนอมือจะสั่นอย่างเงี้ยเลยจนเราแบบต้องขอเขาว่าไม่อยากใช้ไมค์เพราะว่าถ้าถือไมค์ทุกคนจะเห็นว่ามือสั่นมันเริ่มเป็นแบบความซัฟเฟอร์ของเราแหละครับมิวทำยังไงต่อครับเรื่องการเรียนก็ไม่ทำยังไง ก็เป็นเด็กเบียวๆเลย กูเรียนไม่ดีกูแบบติดการ์ตูนเลย ติดเกมติดการ์ตูนเลย จริงๆ ตอนนั้นคือแบบโหเหมือนเรารู้สึกว่าฉันจะไปต่อสู้ในการ์ตูนติดเกมมากๆเรารู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลยอยากเล่นเกมอย่างเดียวแบบสนุกกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบเรื่องเรียนก็แบบแค่ไม่ตกพออะไรเงี้ยก็แบบก็เรียนไปช่วงนั้นก็ดาวจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากทำอะไรเลยอยากให้เล่นเกมเฉยๆรู้สึกว่ามันเป็นเซฟโซนเลยครับตอนนั้นป๊ามาว่าไงทะเลาะกันเยอะมากทะเลาะกันบ่อยมากเพราะประเด็น อีเกมเนี้ยมันจะชอบมีแบบช่วงเวลาแบบคูณ2นะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยไม่ดีต่อสุขภาพเลยไม่ดีเลยเป็นช่วงเวลาที่แบบเราต้องสแตนบายตรงนั้นแล้วแล้วคือจะชอบทะเลาะกับเขาเพราะว่าเขาก็จะมีแอคทิวิตี้ที่รู้สึกว่าครอบครัวต้องไปทำเช่นแบบไปกินข้าวนอกสถานที่แล้วไอ้ช่วงคูณ2ชอบมาตอนทุ่ม 1ประมาณใช่แล้วกินข้าวเย็นอยู่ล่อคนไงล่อให้คนแบบทิ้งกิจกรรมแบบทุกอย่างในชีวิตเพื่อที่แบบมาลงไปเที่ยวแล้วคน2เราก็ต้องไปตรงนั้นไง หลังจากนั้นครับเป็นยังไงต่อฮะเราอยู่ในโลกของจักรวาลของเกมไปถึงขนาดไหนเป็นยังไงต่อบ้างก็รู้สึกว่าช่วงนั้นเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เขาชอบเล่นเกมเหมือนกับเราเลยครับผมก็จะแบบไปบ้านเขาไปนั่งเล่นเกมด้วยกันเล่นหมดเลยนะทั้งออนไลน์ด้วยเป็นแบบเป็น portable ด้วยหรือว่าเป็นแบบเป็น PlayStation อะไรพวกนี้ด้วยหมดเลยครับผมแล้วก็ช่วงนั้นมีโอกาสได้แบบเหมือนเริ่มเข้ามาเล่นดนตรีอยู่แบบวงดุริยางค์ของโรงเรียนอะไรพวกนี้ครับผมตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบยังกลัวอยู่กลัวการอยู่ต่อหน้าอะไรพวกนี้แบบสมมติถ้าเขามีลายเครื่องดนตรีแบบหลายๆลายเราจะเลือกแบบจะชอบเลือกลายหลังๆแบบลายถ้าเป็นแบบเป็นลายหนึ่งก็จะเป็นพวกโซโล่เยอะเราจะชอบเล่นเป็นลายเบสเลยแบบไม่ต้องแบบเล่นผิดไม่เป็นไรอะไรเพราะแบบตอนนั้นเรารู้สึกว่าเซลล์เอสตีมตัวเองต่ำมากๆตอนนั้นทำไมถึงต้องเข้าคณะดุริยางค์เอาจริงๆก็ตามเพื่อนแหละเพราะติดเพื่อนแบบเพื่อนเขาเข้ากันแล้วเธองั้นเราเข้าด้วยก็ได้เข้าไปเข้ามาเพื่อนที่อยู่เราออกหมดเลยเราอยู่เล่นไปเล่นมาทำไมก็กลับมาคิดทำไมไม่ออกวะทำไมถึงไม่ออกอยู่ในวงมันมีความรู้สึกชอบดนตรีตอนนั้นครับชอบได้ยินเสียงดนตรีชอบเห็นเขาซ้อมกันแต่ขี้เกียจคือเวลาแบบเขาไล่โน้ตเร็วๆเลยพวกนี้มันต้องซ้อมเยอะมากๆเลยแล้วเป็นคนขี้เกียจไงอยากกลับบ้านไปเล่นเกมแต่ฟังก็อยากฟังอยู่ก็ชอบเป็นคนจริงใจจริงๆนะจริงใจจริงๆก็จริงๆก็ขี้เกียจจริงๆคือเราจะเห็นเลยว่ามันมีกำแพงแบบเล่นเพลงนี้ได้แล้วมันจะมีกำแพงสำหรับเพลงต่อไปที่แบบมันต้องฝึกทางด้านฟิสิกอลด้วยในการเพื่อไปถึงตรงนั้นคือไม่ใช่อยู่ๆจะเล่นได้เลยอะไรเงี้ยใช้ชั่วโมงการซ้อมแต่ในเกมมันก็จะเจอกำแพงหลายอย่างเหมือนกันนะใช่กำแพงของมอนสเตอร์กำแพงของเลเวลการหาของแต่อยู่ในนั้นเรายินดีที่จะแบบทำลายทุกกำแพงเลยแบบนี้การเล่นเกมมันขี้โกงอย่างหนึ่งตรงที่ตัวละครถูกเซตสเตตัสในการแบบขึ้นเลเวลไว้แต่สำหรับตัวเราจริงๆไม่มีการที่เราใช้เวลาไปกับอะไรบางอย่างมันการันตีไม่ได้หรอกสมมติว่าถ้าตัวละครขึ้น1เลเวลปุ๊บ HP เพิ่ม50 Attack เพิ่ม10อะไรเงี้ยเรารู้แต่ตัวเราไม่รู้เราใช้เวลา1วันไปกับการซ้อมเราไม่รู้เลยว่าแบบมันจะไปถึงไหนบางทีมันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้อะไรเงี้ยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบเล่นเกมด้วยปะ
คือด้วยความที่ตัวเรารู้สึกว่าไม่มั่นคงกับการใช้ชีวิตด้วยแหละมันสั่นคลอนไปหมดเราเลยคงหาแบบความมั่นคงบางอย่างคือเกมมันสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ในช่วงนั้นฮะเรามีความสุขกับการเล่นเกมใช่ไหมเราซัฟเฟอร์กับการใช้ชีวิตประมาณหนึ่งแล้วตอนนั้นน่ะมันเด็กๆจะต้องถูกถามคำถามนึงก็คือโตขึ้นอยากเป็นอะไรความฝันของเราคืออะไรใช่ในช่วงนั้นมิวตอบว่าอะไรถ้าแบบย้อนไปเลยนะถ้าตอนช่วงป .1 อ่ะก็อยากเป็นแบบเนี่ยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่แหละครับผมมีบางช่วงแบบดูมัมมี่หนังมัมมี่เข้าชอบมากๆเลยอยากเป็นนักโบราณคดีหรืออะไรประมาณนั้นก็แบบตอนเด็กก็จะแฟนตาซีนิดนึงแล้วก็แบบอยากเป็นนู่นเป็นนี่แต่พอช่วงมัธยมตอนที่เรารู้สึกว่าแบบดาวเป็นช่วงแบบหม่นหมองในชีวิตเราเลยตอนนั้นคือคิดไม่ออกเหมือนกันพอมันจะเข้ามปลายแล้วมันคำถามเนี้ยมันต้องแบบได้คำตอบที่มันต้องชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบงั้นเราเป็นวิศวะไปก่อนแล้วกันเป็นวิศวะคอมแล้วกันเพราะตอนแรกคิดว่าเป็นวิศวะคอมไม่ได้ทำเกมมาเล่นมาเลยขอเจาะไปในเรื่องของช่วงเวลาในการค้นหาคำตอบของตัวเองความฝันของตัวเองอะในระหว่างที่เรายังตอบคำถามไม่ชัดก่อนที่เราจะรู้สึกว่างั้นเป็นวิศวะคอมแล้วกันในช่วงนั้นมันซัฟเฟอร์เราขนาดไหนอะหรือว่าแบบอย่างแบบป๊าหม่าที่บ้านหรือว่าครูที่โรงเรียนหรือว่าเพื่อนๆน่ะบรรยากาศรอบๆมันส่งผลอะไรกับความรู้สึกของเราบ้างเราจะเห็นเลยครับมันจะมีเพื่อนบางคนที่เป้าหมายชัดเจนมากฉันจะเป็นฉันจะเข้าดุริยางค์ดนตรีมันจะมีคนพวกนี้อยู่ที่เรารู้สึกว่าทำไมเขาหาเป้าหมายเจอกันเร็วจังวะอะไรเงี้ยทำไมเขาเจอสิ่งที่เขาแบบอยากทำเร็วจังเลยเรายังไม่รู้เลยว่าเราอยากทำอะไรตอนนั้นทีนี้มิวเริ่มรู้สึกว่าโอเคตัวเองเริ่มออกจากภาวะของการดาวการซัฟเฟอร์ในเรื่องของแบบการค้นหาคำตอบของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ช่วงม.3 ม.4 ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าดันไปสนิทกับน้องคนหนึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นน้องที่โรงเรียนแล้วเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนเราอะเราจะเป็นคนที่แบบมันกลัวไปหมดเลยแต่อันนี้คนนี้มันเป็นคนที่แบบกล้ามากเลยนะอันนี้มันจะเป็นฟีลแบบลองทำก่อนแล้วก็ผลเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่อย่างน้อยได้ประสบการณ์อะไรพวกนี้ได้ลองไปทำแล้วเราเห็นความก้าวหน้าของเขาเราเห็นยิ่งเขาไปทำเยอะขึ้นเขายิ่งได้อะไรเพิ่มเติมแล้วมันแบบมันมีออร่าอะไรบางอย่างที่เราเห็นในตอนนั้นครับแล้วเราประทับใจอยู่ๆเราก็อยากลองแบบเห็นในคนนี้แหละแล้วอยากลองก้าวข้ามอะไรบางอย่างจากตัวเองตอนนั้นน้องมันชวนไปเรียนร้องเพลงเป็นคอร์สก็ไม่รู้ว่าไปเรียนอะไรเป็นหลายๆคนเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะซึ่งเราก็เป็นคนที่กลัวอยู่แล้วประมาณแบบ20-30 คนเลยไปเรียนด้วยกันเลยแล้วก็ลองวัดใจตัวเองดูว่าเราจะกล้าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยลองไปดูถึงแม้ว่าดีไม่ดีแต่เราก็ได้ประสบการณ์เราได้รู้จักตัวเองอะไรบางอย่างได้เห็นมุมมองอะไรบางอย่างที่มันมากขึ้นจากเดิมเราไม่เคยมองตัวเองมาเลยเราจริงใจกับตัวเองก็จริงแต่ว่าบางครั้งลืมมอนิเตอร์ตัวเองแบบเรารู้สึกยังไงเราทำอย่างนั้นแต่ลืมมารีเช็คว่าที่รู้สึกอย่างนั้นเพราะอะไรทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นบ้างไม่เคยมานั่งนึกเราปล่อยให้ไอ้สิ่งเหล่านี้เหมือนเราไร้สติมาหลายปีมากๆเลยใช่ไหมมองแต่คนอื่นมัวแต่แบบอาจารย์เขาจะคิดยังไงว่าตอนเราอยู่หน้าห้องเพื่อนเขาจะมองยังไงบ้างเวลาเราพูดเราจะดูดีต่อหน้าเพื่อนหรือเปล่าวะที่ซ้อมมาคนอื่นเขาจะเก็ตกับเราหรือเปล่าเลยมัวแต่คิดถึงคนอื่นหมดเลยไม่เคยคิดตัวเองเลยนะว่าเราแฮปปี้หรือเปล่าหรือว่าเราซ้อมมาพร้อมหรือเปล่าหรืออะไรพอเราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆมันเกิดกลับมามีสติเฉยเหมือนแบบได้กลับมาย้อนคิดถึงตัวเองแล้วก็ความดีไม่ดีจริงๆแล้วมันมีจริงหรือเปล่าอะไรมันเป็นบรรทัดฐานอะไรแบบบางอย่างเป็นเรื่องของรสนิยมจริงๆซึ่งแบบแต่ละคนต่างความคิดจริงๆความดีแต่ละคนไม่เหมือนกันความไม่ดีก็ไม่เหมือนกันดีในมุมมองคนนึงคนอื่นจะมองไม่ดีก็ได้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราควรจะฟังใครทำไมเราไม่ดูตัวเองก่อนล่ะว่าแบบเราแฮปปี้หรือเปล่าเราไม่แฮปปี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอตอนนั้นก็เลยเริ่มเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ครับแล้วก็เลยลองกล้าทำอะไรเพิ่มมากขึ้นเวลามีอาจารย์ติดต่อไปแบบให้ไปช่วยโชว์ในงานโรงเรียนหน่อยอะไรหลังๆก็จะเริ่มแบบลองทำมากขึ้นแล้วเราเหมือนได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมยังกลัวอยู่ไหมยังกลัวอยู่ทีนี้เมื่อเข้าเรียนมหาลัยแล้วครับเรียนวิศวะตามที่เราได้เลือกและจาก2ช้อยที่เราเลือกมาชีวิตณช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับตอนมหาลัยก็น่าได้มาเจอแบบกลุ่มคนที่เหมือนแบบค่อนข้างคล้ายๆเราแล้วก็โชคดีมากๆที่กลุ่มเพื่อนในมหาลัยน่ารักมากเลยเป็นคนที่แบบเหมือน work hard play hard ไทยวิศวะเรียกว่าไทยวิศวะมันมากจริงๆปวดมันมากแบบ
ถ้าพักคือโคตรพักเลยนะแต่เวลาตั้งใจคือตั้งใจมากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่คอยแบกกันมาคือช่วงมหาลัยตอนที่เข้ามาผมเลือกเป็นภาคกลางก่อนก็คือเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวค่อยไปเลือกสายที่หลังเอาตอนแรกก็แบบจะเข้าภาคคอมนี่แหละแต่พอเราเรียนเยอะๆขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกว่าภาคคอมก็ไม่ได้จะทำเกมขนาดนั้น เราก็เริ่มตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ว่ะต้องมีกราฟิกว่ะอะไรกูเข้าวิศวะมาแล้ว แล้วเหมือนแบบช่วงแรกๆที่เข้ามาจริงๆยังจะมีความแบบไม่ชอบเรียนฟิสิกส์อยู่ หู ใช่ไหมสุดยอดเป็นวิชาที่เกลียดที่สุด พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยจริงผมเกลียดฟิสิกส์มากๆจริงๆก็เลยรู้สึกว่าหาภาคที่มันแบบฟิสิกส์น้อยๆอะไรเงี้ยก็เลยมาลงที่อุตสาหการเพราะว่าผมชอบวิชาเลขก็อุตสาหการก็จะเป็นแนวแบบพวกสแตทอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยงั้นเข้าอุตสาหการแล้วกันแล้วเป็นแบบเชิงบริหารด้วยมองภาพกว้างๆอะไรเงี้ยแต่ค่อนข้างจะเอนจอยกับวิชานี้มากๆแล้วก็จะชอบวิชาพวกแบบ feasibility วางแผนโครงการอะไรพวกนี้ตอนอยู่แบบมหาลัยอาจารย์ก็วางนู่นเลยสอนการสร้างโรงงานนิวเคลียร์รู้สึกมันแบบการทำธุรกิจมันน่าจะเจ๋งแบบนี้แหละตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการเลยการพรีแพร์ว่าเราควรจะวางแผนการใช้ทุนยังไงบ้างลงทุนหมดเลยไหมหรือว่าเป็นฮาร์ฟกับธนาคารหรือว่าเป็นกู้ธนาคารหมดเลยโปรโมชั่นในการกู้เป็นยังไงบ้างพอกู้เสร็จปุ๊บดูที่ต้องระเบิดภูเขาไหมใช้วิศวะอะไรบ้างในการทำงานระยะเวลาในการทำงานเป็นยังไงทำให้เราต้องคิดขนาดนี้เลยว่าข้อดีของวิศวะอุตสาหการคือเห็นภาพกว้างด้านการใช้ชีวิตเหมือนกันเพราะว่าเราถูกสอนมาในการทำงานต่างๆแบบการเวสต่างๆการรอการอะไรก็แล้วแต่ที่มันสิ้นเปลืองเราจะทำไงให้มันจัดการสิ่งเหล่านี้ได้หรือว่าทำสิ่งยากๆให้มันง่ายที่สุดซึ่งการวางสเกจโดเราเรียนแบบยากมาแล้วซึ่งมาตีกลับมาในการใช้ชีวิตเราเนี่ยแหละในวันนั้นสิ่งที่เต็มที่ในชีวิตมหาลัยหลังจากเรียนของมิวใช้เวลาไปกับอะไรบ้างฮะยังเล่นเกมปาร์ตี้แฮงเอาท์ใช้เวลาไปกับอะไรบ้างหมดเลยที่พูดมาหมดเลย มีแบบนี้มีแบบพยายามมากเลยนะมีระหว่างแบบสมมติเรียนอยู่เรียนตอนเช้าปุ๊บมีเบรกเที่ยงแล้วอาจจะต้องเรียนตอนเย็นต่อก็ไปนั่งเล่นเกมกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วพอแบบเรียนเสร็จปุ๊บก็ไปแฮงเอาท์กันแล้วคือบางทีแบบตื่นมาแบบ8 โมงเช้ามาเรียนยังมีกลิ่นหึ่งอยู่เลยอะไรเงี้ยก็ฟิลนั้นเลยครับแล้วพอโตขึ้นมาเป็นว่าเราจะคิดถึงช่วงเวลานั้นว่าที่เราผ่านมาได้ยังไงวะจริงเราแบบเราอยู่อย่างนั้นได้ไงอ่ะพอโตขึ้นมาปุ๊บทำไมเราแก่เลยเนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วจริงๆรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวแล้วมันคือไม่รู้สำหรับเราเชื่อแล้วมันเป็นแบบเป็นความมหัศจรรย์ของวัยหนุ่มอ่ะที่มันแบบเหมือนเราพูดเรายิ่งแก่ขึ้นเลยอีกนิดนึงอัปเดตเรื่องการเรียนแล้วหลังจากนั้นมิวก็ยังเรียนปริญญาโทมาจนถึงปริญญาเอกตอนนี้เป้าหมายในการเรียนต่อของมิววางไว้ว่าทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเอาจริงๆเพื่อครอบครัวอย่างเดียวเลยอันนี้ล้วนก็อยากตอบแทนเขาแหละเหมือนถ้าเขารู้สึกว่าชีวิตเราไม่ค่อยมีหลักประกันเรียนให้ก็ได้เรียนให้ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้หลักประกันของเราก็กำลังจะไปถึงปริญญาเอกนะใช่ครับผมใช่ไหมซึ่งเรายังเรียนด้วยความรู้สึกสนุกสนานตอนนี้เริ่มซัฟเฟอร์แล้วก็ไม่สนุกเพราะว่าปริญญาเอกหนักมากๆเลยงานวิจัยปอเอกคือหนักมากๆจริงๆการทำวิจัยของปอเอกมันค่อนข้างต้องนำเสนอเรื่องความรู้ใหม่ครับผมการนำเสนอความรู้ใหม่ได้แสดงว่าเราต้องอ่านความรู้เก่าทั้งหมดว่าสิ่งที่เราคิดมามันจะไม่ตรงกับของเขาเช่นมีงานวิจัย100 อันต้องอ่าน100 อันแต่มันไม่มี100 อันเราปกติมีเป็นพันเป็นหมื่นอันแล้วเพิ่งอ่านหนังสือเป็นป.ตรีเองให้มาอ่านไม่ไหวไม่ได้เรื่องนั้นอีกแล้วเหมือนหนังสือทั้งชีวิตที่อ่านเนี่ยมันคือช่วงในไม่กี่ปีนี่แหละที่เราได้กลับมาเป็นจริงอ่านเป็นยังไงทีนี้เรื่องหนึ่งที่เราชอบคุยกับคนนี้เดี๋ยวอาจจะสั้นๆก็ได้นะครับมันก็คือเรื่องหัวข้องานวิจัยครับของมิวเลือกทำเรื่องอะไรครับปอเอกเกี่ยวกับ overbooking model ครับเป็น match model เกี่ยวกับเนี่ย overbooking เนี่ยการสำรองเกินภาษาไทยก็จะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจพวกที่ใช้เยอะนะครับพวกสายการบินหรือว่าโรงแรมอะไรพวกนี้ครับผมก็คือเป็นคนที่บอกว่าชอบสถิติชอบความน่าจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วมันมีความสวยงามนะของความน่าจะเป็นมันสวยงามตรงที่ผมรู้สึกว่าแบบความแน่นอนคือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนคือความแน่นอนแล้วความสวยงามของไอ้ความน่าจะเป็นคือเรากำลังแบบเรียนรู้แบบความแน่นอนเดียวในโลกคือความไม่แน่นอนคือความน่าจะเป็นนี่แหละทำความเข้าใจerrorที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเพราะว่าหลายๆครั้งเรื่องการทำงานเนี้ยหลายๆคนวางแผนดีมากแต่ดันไม่ได้เผื่อerrorไว้สิ่งerrorเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแบบตลอดเวลาเลยฟ้าฝนอุบัติเหตุความบกพร่องในการทำงานของเวิร์กเกอร์แต่ละคนอะไรพวกนี้มันจะเกิดจากerrorอะไรพวกนี้แหละถ้าเราทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้เราจะ
ใกล้เคียงกับความแน่นอนมากขึ้นเรื่อย มิวรู้สึกว่าตอนนี้มิวใกล้เคียงกับคำว่าแน่นอน หรือไม่แน่นอนมากกว่ากัน ๆไม่แน่นอน ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าชีวิตเราไม่แน่นอนจริงๆแต่ว่าเราสามารถมีแผนรองรับมันได้มากแค่ไหน เพื่อให้ความผิดพลาดของเราน้อยที่สุดอะเพราะว่าเอาจริงๆ คือตั้งแต่เด็กมาที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ก็มันแน่นอนนั่นแหละเพราะ1+1คือ2 2+2เป็น4แล้วมันแบบมันไม่ได้แบบโลดโผนแต่ว่าพอโตขึ้นมา ความไม่แน่นอนมันแบบมันเป็นศิลปะยังไงไม่รู้แบบตอนเด็กๆวิชาศิลปะวาดรูปอะแบบต้องอยู่ในกรอบอยู่ในเส้น ต้องอยู่เท่านี้เท่านั้น โตมาแบบทำไมเลยเส้นมันก็สวยวะ ตอนเด็กทำไมไม่ทำได้อย่างตอนนั้น ตอนเด็กจะเครียดทำไมในการวาดรูป ณทุกวันนี้รู้สึกว่ามิวสนุกกับศิลปะของความไม่แน่นอนในชีวิตได้ขนาดไหนล่ะ โหสนุกมากครับ เพราะว่าเอาจริงตอนที่เป็นผมอยู่ตอนเนี้ย เพราะความไม่แน่นอนนั่นแหละ เรามีเป้าหมายที่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้การันตีแน่นอนหรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่เราแบบอยากชาเลนจ์กับมัน เหมือนแฟนๆบางคนก็บอกว่าเหมือนเราวิ่งอยู่อะไรเงี้ยเราวิ่งเกินไปทำไมแบบต้องอะไรขนาดนั้น แต่เราสนุกกับมันเนี่ยแล้วก็เหมือนกับหลายๆคนที่เขาสนุกกับการวิ่งเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกัน เราเริ่มเข้าใจความไม่แน่นอนมากขึ้นแต่ถามว่าเราจะไปตัดทอนมันหรือเปล่าก็อาจจะไม่ก็ได้เราแค่รู้จักอยู่กับมันว่าต้องอยู่ยังไง โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวสำหรับพาร์ทจักรวาลของอดีต เดี๋ยวเราน่าจะประมาณนี้นะครับมิวขอบคุณมากถึงออกมาจากมหาลัย เพิ่งออกจากมหาลัยเองอะ40 นาที เดี๋ยวพาร์ทต่อไปนะครับ เราก็คุยกันอีกหนึ่งจักรวาลคือจักรวาลของปัจจุบัน ได้ครับผม เดี๋ยวเราพบกันในพาร์ทหน้าติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ